ททบ 5 ร่วมกับบริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัดสวัสดีครับผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเรามีประเด็นเรื่องของการลงทุนการบริหารจัดการเงินออมที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับวันนี้ครับผมจะพูดถึงเป้าหมายที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของคนทุกคนก็คือการวางแผนด้านการเงินเพื่อการเกษียณอย่างมีความสุขนะครับแน่นอนเราต้องรู้จักเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมนะครับวันนี้จะไปทำความรู้จักกับเครื่องมือที่เรียกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆท่านน่าจะรู้จักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund กันบ้างโดยกองทุนประเภทนี้ลูกจ้างและนายจ้างร่วมกันจัดตั้งขึ้นด้วยความสมัครใจและมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออมระยะยาวเป็นประโยชน์ในยามชราภาพของลูกจ้างเป็นหลักประกันของลูกจ้างกรณีที่ต้องออกจากงานเกษียณอายุออกจากกองทุนหรือเสียชีวิตและสุดท้ายเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้างและเพิ่มแรงจูงใจให้ลูกจ้างอยู่กับนายจ้างนานขึ้นองค์ประกอบของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั้นก็มีทั้งเงินสะสมที่สมาชิกสะสมไว้ทุกๆเดือนประมาณ 2-15% ของค่าจ้างเงินสมทบที่นายจ้างสมทบเข้าไปในกองทุนในสัดส่วนที่มากกว่าหรือเท่ากับเงินสะสมถือว่าเป็นสวัสดิการประเภทหนึ่งที่นายจ้างมอบให้พนักงานที่เป็นสมาชิกกองทุนและส่วนสุดท้ายคือผลประโยชน์ของเงินกองทุนที่งอกเงยมาจากการบริหารเงินสะสมและเงินสมทบที่อยู่ในกองทุนของบริษัทจัดการนั่นเองกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี่แหละต้นแบบของการเก็บเล็กผสมน้อยที่จะช่วยต่อยอดความรวยให้กับเราทุกคนและผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำเรื่องของการวางแผนการเงินให้กับเราในวันนี้นะครับจะคุยกันกับดร.สมจินต์ ศรไพศาลกรรมการผู้จัดการบลจ.ทหารไทยหรือว่าทีม BAM ครับสวัสดีดร.ครับสวัสดีครับคุณบอยเมื่อสักครู่เกริ่นไปแล้วถึงความสำคัญของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพว่าสำคัญอย่างไรบางบริษัทใครที่ทำงานอยู่อาจจะมีเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ประโยชน์ใช่ไหมฮะใช่ครับแล้วก็ผมเองมีความเชื่อว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ถ้าหากว่ามีกระบวนการออกแบบและการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยครับสามารถยกระดับชีวิตของคนเราได้จริงๆและสิ่งที่สำคัญเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้วิทยาการก็ดีขึ้นนะครับคนเราเนี่ยอายุขัยยาวขึ้นเยอะครับผมคิดว่า75 80 85เนี่ยเป็นที่หวังใจได้ไม่ยากจนเกินไปเลยแข็งแรงมากใช่เพราะฉะนั้นการเตรียมเงินไว้ใช้ 20-30 ปีเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดาแล้วล่ะในโลกยุคนี้แล้วก็เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะชวนคิดกันนะครับว่าถ้าหากว่าเรามีความหวังใจที่จะมีชีวิตหลังเกษียณที่ดีๆเนี่ยนะครับตอนนี้เรามีงานที่จะต้องทำงานที่จะทำเนี่ยก็คือการเตรียมเงินเอาไว้ใช้ซึ่งหลายตอนที่ผ่านมาเนี่ยครับเราได้คุยกันถึงพวกกองทุน IMF กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพซึ่งทุกๆคนที่มีรายได้ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้แต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดถึงอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือที่ฝรั่งเรียกว่า Provident Fund ซึ่งเป็นเงินที่นายจ้างลูกจ้างเนี่ยสะสมนายจ้างสมทบแล้วร่วมกันลงทุนแล้วเตรียมเงินไว้ใช้ในยามเกษียณทีนี้เรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยครับมันจะมีประเด็นว่าแม้ว่าแต่ละบริษัทมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเหมือนกันแต่ผลสุดท้ายอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ทั้งนี้ปัจจัยที่สำคัญขึ้นอยู่กับว่าอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนเป็นอย่างไรครับผมมีกราฟิกให้ดูนะครับในกราฟิกที่จะแสดงต่อไปนี้เนี่ยครับเป็นกราฟิกที่แสดงให้เห็นว่าอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นเนี่ยส่งผลให้เราได้รับเงินรวมณวันเกษียณต่างกันผมทำให้ดู4กราฟแท่งนะครับโดยที่สมมุติว่าถ้าหากว่าเป็นคนหนุ่มสาวที่จบการศึกษาตอนอายุ22สมมุติว่าได้เงินเดือน 15,000 บาทเริ่มต้นทำงานแล้วก็บริษัทมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งตัวพนักงานเนี่ยสามารถสะสมได้ 5% บริษัทให้อีกสมทบอีก 5% อย่างนี้เนี่ยครับตลอดช่วงระยะเวลาการทำงานจาก22 ถึง 60 ปี
ตัวพนักงานจะใส่เงินสะสมไปทั้งสิ้นประมาณ1 ล้านบาทนะครับแล้วถ้าหากว่าอัตราผลตอบแทนที่ได้คือ 4% นะครับณวันเกษียณจะมีเงิน 3,760,000 บาทอันนี้คือแท่งซ้ายมือสุดแต่ถ้าหากว่าลงทุนได้ 6%จะมีเงินณเกษียณเนี่ย5,400,000 บาทอันนี้คือเงินต้นเท่ากันนะครับเงินต้นเท่ากันใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็น 8% จะได้เป็น8 ล้านถ้าได้ 10%จะได้ 12,400,000 บาทต่างกันหลายเท่าต่างกันมหาศาลเลยครับแล้วก็แน่นอนครับเรื่องของการลงทุนนั้นเราก็เคยได้ยินว่า high risk high return low risk low return ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากแล้วไอ้คำว่า risk หรือความเสี่ยงเนี่ยครับโดยทั่วๆไปเรามักจะนึกถึงความผันผวนรายวันรายเดือนรายปีแต่ในความเป็นจริงความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของการเตรียมเงินเพื่อใช้ในยามเกษียณไม่ใช่ว่าปีนี้จะขาดทุนหรือเปล่าแต่อยู่ที่ว่าวันเกษียณจะมีเงินพอใช้ไหมจะมีความสามารถในการเกษียณอย่างสมศักดิ์ศรีและมีไลฟ์สไตล์ที่ดีพอสมควรหรือเปล่าดังนั้นเองบางครั้งเนี่ยการที่เราจะลงทุนโดยที่เสี่ยงบ้างเพื่อได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นในระยะยาวจึงสำคัญอาจจะถึงก็จำเป็นเลย อย่างที่ดร.เคยสอนว่าเราต้องคิดไปถึงสุดท้ายก่อนว่าอยากมีเงินสักเท่าไหร่ถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะชี้ให้เห็นต่อไปครับว่าเวลาที่เราเลือกเราบอกว่าแล้วถ้าอยากจะได้8ได้10เนี่ยมันมีโอกาสทำได้ไหมผมมีกราฟิกให้ดูอีกอันหนึ่งซึ่งแสดงถึงการผลตอบแทนที่ผ่านมาในอดีตนะครับอันนี้ผมเอาตัวเลขของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็ทางไทย BMA นะครับมาทำการสมมุติว่าถ้าหากว่า16 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไปลงทุนใน3นโยบายการลงทุนที่ผมมักจะใช้คำว่าทับลงทุนนะครับทับที่1เป็นแบบอนุรักษ์เสี่ยงน้อยมีหุ้น 15% ครับทับที่2เป็นแบบกลางๆเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งมีหุ้น 30% ครับทับขวามือในมุมมองของคนไทยจะบอกว่าเป็นทับเชิงรุกและมีหุ้น 60% แต่ฝรั่งจะบอกว่านี่ปกติสำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับ 60%เฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยครับถ้าเป็นพอร์ตที่1จะได้ผลตอบแทน 6% ต่อปีเฉลี่ยพอร์ตที่2ได้ 8%พอร์ตที่3ได้ 10% อันเนี้ยเป็นตัวเลขที่มาจากดัชนีเพราะฉะนั้นยืนยันว่าตัวเลขประมาณอย่างนี้ครับเป็นไปได้แม้ว่าผมอยากจะให้เวลามองไปในอนาคตเผื่อขาดเผื่อเหลือสักนิดหนึ่งนะครับมองว่าอาจจะไม่ได้ถ้าลง60อาจจะคาดการณ์ไว้ว่าจะได้สัก8ถึง10โดยประมาณการวางแผนของเราจะได้ระมัดระวังขึ้นแต่ประเด็นก็คือเป็นไปได้ 6% 8% 10% เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยครับก็คือว่าเรามีทางเลือกหรือเปล่าเพราะว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพส่วนใหญ่นะครับคือเลือกไม่ได้หมายความว่าพนักงานทั้งบริษัทเนี่ยมีนโยบายเดียวและเวลามีนโยบายเดียวโดยทั่วๆไปมักจะมีหุ้นทุนน้อยหน่อยแบบเซฟใช่เพราะว่าสมาชิกบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าปีนี้ขาดทุนไหมถ้าไม่ขาดทุนก็ดีใจซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นปั๊บมันเลยบังคับไปในทีว่าต้องลงทุนแบบเสี่ยงน้อยแต่ในความเป็นจริงถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจคนหนุ่มสาวอีกนานกว่าจะเกษียณเนี่ยมีหุ้นเยอะหน่อยไม่เป็นไรผันผวนระหว่างทางไม่เป็นไรขอให้มีโอกาสได้ผลตอบแทนสะสมมากขึ้นในระยะยาวเพราะฉะนั้นการเลือกจึงสำคัญมากแล้วผมจึงหนุนใจว่าอยากจะพยายามให้มีโอกาสมี employee choice คือทางเลือกของผู้ลงทุนนะครับประเด็นสุดท้ายครับผมเชื่อว่ากระบวนการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ดีเนี่ยต้องประกอบด้วย 3D ด้วยกันดียังไงบ้างครับดีที่1เนี่ยคือมีการออกแบบที่ดีเรียกว่า good design นะครับหมายความว่าควรจะมีตัวนโยบายให้เลือกให้มันสอดคล้องกับตัวพนักงานตั้งแต่อายุน้อยไปจนถึงอายุมากขึ้นจนถึงใกล้เกษียณออกแบบให้เขาเลือกได้แล้วก็มีของที่ดีๆให้เขาเลือกประการที่2 good decision เนี่ยคือการตัดสินใจที่ดีการตัดสินใจที่ดีต้องสอดคล้องกับความสามารถในการรับความเสี่ยงและความยินดีในการรับความเสี่ยงนะครับแล้วประการที่3คือมี good discipline นะครับมีตัววินัยที่ดีก็คือว่าในระหว่างทางเนี่ยต้องสามารถจัดทัพลงทุนให้สอดคล้องกับความสามารถและความในการรับความเสี่ยงและความยินดีและสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้มันสมดุลได้ต่อเนื่องทั้ง3อย่างนี้นะเป็นองค์ประกอบรวมของ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ดี ครับถ้ามีโอกาสคงได้คุยกันในประเด็นนี้กันเลย ใช่ครับผมคิดว่าอยากจะมาคุยต่อในโอกาสถัดไปว่าไอ้3อันเนี้ยกระบวนการที่ดีของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะทำได้ยังไงอาทิตย์หน้าจะได้คุยต่อครับซึ่งพนักงานเองหรือแม้กระทั่งบริษัทเองก็ควรจะเห็นพ้องต้องกันในเรื่องนี้ว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยนะครับถ้าหากพนักงานมีสุขภาพการเงินที่ดีก็น่าจะทำให้ความสามารถในการทำงานดีขึ้นตามมาด้วยนะครับทิ้งท้ายก่อนจากกันช่วงนี้นะครับสมาคมเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับร่วมกับคณะเศรษฐศาสตร์ครับเชิญแฟนรายการรวยหุ้นนะครับมาร่วมงานสัมมนาวิชาการกิจบ้านการเมืองในวันที่ 22 ตุลาคมนี้เวลาบ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับณห้อง 212 อาคารมหิตลาธิเบศรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับพบกับกูรูเศรษฐกิจและสังคมตัวจริงเสียงจริงนะครับท่านไหนสนใจก็ไปได้นะครับส่วนท่านที่ต้องการอยากจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ Provident Fund ก็โทรไปสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1725 นะครับ TMBAM มีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณดร.สมจิตมากครับขอบคุณครับพักกันครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้ายังคงมีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากผู้ชมกันต่อครับกินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไรวันนี้ฟุ่มเฟือยตอนรีไทร์จนสมต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผนรีไทร์ชิวๆมีใช้ทุกเดือนมีช่วยตอนเจ็บป่วยมีให้ลูกหลานดีงามรีไทร์ชิวๆจากไทยพาณิชย์ขอบคุณทุกความรู้ทุกแนวคิดและทุกภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปันจนเกิดเป็นพื้นป่าที่งดงามทั่วประเทศเป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน20 ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้สถาบันปลูกป่าปตท.กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไรวันนี้ฟุ่มเฟือยตอนรีไทร์จนสมต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผนรีไทร์ชิวๆมีใช้ทุกเดือนมีช่วยตอนเจ็บป่วยมีให้ลูกหลานดีงามรีไทร์ชิวๆจากไทยพาณิชย์ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอนชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีพันมากมายนานับประการยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คนยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบAsset Management สวัสดีค่ะ TNB Asset Management ค่ะวันนี้ซื้อเท่าไหร่ดีคะเข้าถึงทุกการลงทุนได้อย่างง่ายดายกับ TMB Asset Management TMB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนหาเลยไม่หักหาเธอพอกันเขาก็หักทั้งคู่แหละนี่ก็ด้วยลูกจ้างสัญชาติเมียนมาลาวและกัมพูชาทำงานรับใช้ในบ้านและงานกรรมกรนายจ้างต้องหักเงินลูกจ้างเข้ากองทุนเพื่อการส่งคนต่างด้าวกลับออกไปนอกราชอาณาจักรเริ่ม 1-15 สิงหาคม 2559แล้วถ้าไม่หักอ่ะนายจ้างต้องจ่ายเงินเพิ่ม2%ต่อเดือนจนกว่าจะส่งเงินลูกจ้างครบ 1,000 บาทเตรียมรถไปสำนักงานจัดหางานจังหวัดสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เบรกที่2ของรายการรวยหุ้นนะครับช่วงนี้อยู่กับผมพัชรปัญญายงและทีมงานรวยหุ้นกันอีกครั้งหนึ่งกับช่วงพิเศษนะครับคุยกับโปรโดยอเบอร์นะครับกับทางด้านบลจ.อเบอร์ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับจะมาพูดภาษาอังกฤษกันเลยนะฮะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนของบลจ.อเบอร์นะครับคุณทิโมธีครับสวัสดีครับคุณทิโมธีครับ Thank you for joining us today. Let's talk about the new fund that's issued by Aberdeen. What's the full name again?The Aberdeen American Growth Smaller Companies Fund. Okay. What exactly are we investing into? You're investing into a concentrated
40 to 60 names. It's currently 46 names. Right. Concentrated, low turnover, core portfolio of American smaller companies. Okay. And by smaller companies, we mean generally $5 billion USD market cap and below. Wow, that's small already. It is fairly small, but we feel there's exciting opportunities in U.S. small cap companies, and we really want this to be a small cap portfolio for investors. That's why we like to keep it below $5 billion USD market cap. Right. For the last quarter of investment, for the last quarter of the year, why are we concentrating on the just small cap? Why not the large cap? Well, I think both asset classes have advantages, but what we like about small cap in the near term, three things. One, the macroeconomic environment is supportive. Right. Two, the corporate fundamentals are sound. And three, the valuations are reasonable. So let's go through each of those. Sure. Number one, in terms of the macroeconomic backdrop, the U.S. economy is improving. Growth is not as robust as we would like it to be, but if we look at various indicators of, consumer confidence, whether that's the employment situation or the housing market or the consumer confidence numbers, everything's seeming to improve. If we look at the, the commercial side of the economy, industrial production and capacity utilization, various commercial indicators, they're all starting to improve. When you're in an expansionary economic environment, generally speaking, small cap companies outperform large cap companies because they derive a greater portion of their business from the domestic economy. So as we're in this expansionary economic environment, we think that bodes well for smaller companies. So too, we're on pace for interest rates to increase. At some point, and we don't know if that's going to be next month, but at some point we would expect interest rates to rise, and generally speaking that bodes well for small caps as compared to large caps because history has shown that more times than not small caps outperform large caps in a rising rate environment. And the last thing I would say in terms of the macroeconomic environment is the strength of the U.S. dollar. What we've seen over the past 9 to 12 months is that a stronger U.S. dollar has been a big headwind to large cap companies with a significant portion of their business overseas. That's less of an issue for smaller companies given that they're more domestically focused on the U.S. economy. They're not as hurt by the strength of the U.S. dollar. So that's how we look at it from a macroeconomic perspective. From a corporate fundamentals perspective, sales and earnings growth for these smaller companies continues to be robust. There is opportunities for margin expansion, and the balance sheets are quite strong. The companies have a lot of cash on their balance sheets, and they're putting that to work by either investing back into the businesses, returning some to shareholders in the form of dividends and buybacks, or acquiring other companies. The M&A market's really heating up in the small cap asset class, and that generally bodes well for the asset class. So that's the fundamentals from the corporate side, and then I take it to valuation. Valuations have come in as the market's pulled back a bit this year, and you're looking at paying a mid-teens forward PE multiple for small cap companies, and we think that that's actually pretty attractive relative to the growth we expect, relative to the strength of the business models, and as compared to large cap companies. Okay, generally speaking, what's the returns comparing between the large cap and the small cap? Well, generally speaking, the returns on a stock basis have been roughly equivalent, this year. If we look back over the past couple of years, small cap returns have actually trailed large cap returns. So we think, considering that they've trailed large cap returns over the past couple of years, but over the much longer term, small caps have generally outperformed large caps. We think coupled with the attractive valuations that, we might be in store for some small cap outperformance as we look forward. For the Fed fund rate, as you stated earlier, would it affect any small company or large company more? Well, generally speaking, it doesn't really, we don't build a lot of interest rate sensitivity into our portfolio. So other than, interest rate, if interest rates rise, what we say for the right reasons, the right reasons being that the job market is continuing to improve, inflation is near target, and generally the economy is growing. I think that bodes well for all U.S. companies because if the Fed's raising rate because they think the economy is on the right track and they think global growth is supportive, I think that bodes well for all U.S. companies. History has shown, if you look back over past Fed tightening cycles,
that small caps have generally outperformed large caps as interest rates have gone up. And why is that? One, because they're more domestically focused. Right. And two, because some of those, in a low rate environment, generally speaking, higher dividend yielding large cap companies are seen as a safe haven by some investors. And as interest rates rise, they lose their mystique, they lose their luster. So, sometimes people shift into smaller companies. So that's also argues for outperformance of small caps. All right, so somewhat 40 companies, you said? About 46 right now. 46 companies. We generally try to keep it between 40 and 60. In which sectors are they? Across sectors, consistent with the Aberdeen process across all portfolios across the globe. We don't manage to benchmark industry weightings. Okay. We're really building the portfolio from a bottoms-up view of the individual companies and trying to find 40 to 60 of the best companies we can that are trading at reasonable valuation multiples, regardless of the sectors that they operate, of the industries that they operate in. We're looking for 40 to 60 of the best companies, and we really don't care that much which industries they operate in. Now, with that said, we do have general parameters around which we will manage that. We won't stray more than 10% from any benchmark industry weighting, but the 46 names in the portfolio right now go across industries. It varies from financial sectors, from real sectors, health. Financials. Our largest weights are consumer staples, industrials and materials. And our biggest underweights would be healthcare and financials. Healthcare being because a large portion of the healthcare benchmark are biotech companies, and small cap biotech companies generally come with some quality concerns that make them uninvestable for us. They're generally developing one drug, and it's either the drug is going to make it or it's not, and the stock performance is going to be largely driven by the development of that drug. And they're usually outspending their cash flows and things like that, so they would take them off our radar screen right off the bat. And financials were underweight given a large portion of the financial index is made up of real estate investment trusts. We do own 2 REITs, but generally speaking, it's a business model that's a little bit tougher for us to get comfortable with given the high leverage in the models. In terms of our overweights, we're overweight consumer staples. That's an area we like given the stability of the business model and given we can have confidence in modeling out those cash flows. And we're also overweight materials. I think a lot of investors see that we're overweight materials and think we're making some type of cyclical bet or have a lot of commodity price sensitivity, but when you really dig down into the holdings that we have in that sector, it's a lot of value added, higher return on invested capital type business models. Right. Is there any risk that we have to beware of? Well, there's always risk. I mean, we have a labor-intensive bottoms-up research process, but no investment manager is immune to making mistakes when picking investments. The key for us is that we closely monitor the holdings on a daily and a quarterly basis, and if there is something going wrong fundamentally with the company, we get on top of it. We talk to the management team as soon as we can, and we try to get to the bottom to the master fund? To the master fund, and try to get to the bottom of what's going on. But larger risks to the fund, I mean, would be no different than risks to investing in any other small cap fund out there. Generally speaking, if you're heading into a recession or in the midst of a recession, small caps have underperformed in those types of environments, given that there's more leverage to the domestic economy. So that I think that is one risk. And generally speaking, if you were to compare small caps to other asset classes over time, they are a bit more volatile. But if you have a longer-term time horizon, you usually have been rewarded for that longer-term time horizon in outperformance over the longer term. And next week you're still going to be here with us to talk further about investing in US. Absolutely. Right. นะครับในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับคุณทีมยังอยู่กับเรานะครับที่จะพูดคุยถึงในเรื่องของการลงทุนในอเมริการวมถึงการลงทุนกับกองทุนเปิด Aberdeen American Growth นะครับ Smaller Companies Fund เนี่ยนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะฮะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ทางด้านของบลจ. Aberdeen ซึ่งเปิดขายกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะครับของรายการรวยหุ้นนะครับคุณจิมผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ